มันหัวมันเสียเนี่ยแม่ตัวนี้เล่นได้เนี่ยแม่เนี่ยเล่นได้เนี่ยตัวนี้เป็นออดิโอเทนบูดอ่ะแต่ว่าข้างหลังไม่มี AV นะมันเป็นลักษณะเข้าชุดหรือไงอ่ะมันเป็น Oppo หรือเปล่ามันมากันนี่ไงเห็นไหมเนี่ยมันมีเดี๋ยวไอ้นี่ต้องเข้าไอ้น่าจะเป็นออกชุดแบบนี้อ๋อ มันเป็นคล้ายหูฟังคล้ายแจ็คโฟนอ่ะแล้วออกตรงไหนออกตรงนี้อย่างเดียวเลยเหรอต้องมีตัวออปติคอนเหรอเป็นออปติคอนต้องมีตัวแดกเพื่อผ่านมันไม่งั้นต้องแปลงเป็น AV ออกอุ้ยอะไรมันลดมากขนาดนั้นฮะ100ก็จ่าย10 บาทอ่ะ100จ่าย10 บาทไอ้90%นี่ก็หมายที่เรา90%เหรอลองทำไปถามดูได้เอาจริงจริงเดี๋ยวผมซื้อตัวนี้ดีกว่า100อ่ะเราก็จ่าย10 บาทอ่ะ90%น่ะเอาเลยเอาไปเลยเดี๋ยวเอาตัวนี้งั้นแสดงตัวนี้ก็ไม่กี่ตังค์ดิก็ไม่กี่ตังค์ก็ผมคิดว่าซื้อไปก็เรามันไม่ได้ก็ขายตามสภาพไปก็ได้เลยก็ดีนี่ว่าเดี๋ยวลองดูสิน่าเอาแผ่นไปก่อนตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยราคามันไม่รู้อยู่ไหนไม่เป็นไรพี่ถามผมก็นั่นแหละครับใช่วันนี้เหลือใช้ได้ไหมใช้ได้ไฟเข้าร้านนี้ดูเปล่าแล้วก็ลองรีดดูแล้วก็ตกต้องไปทำอีก200 บาท200 บาทโอเคแล้วก็ลดเหลือ200บาทเหลือ200 บาทเนี่ยโอเคตัวนี้รับไว้วางไว้นี่นะเดี๋ยวไปเลือกใหม่วันนี้แวะมาที่ Lucky Home นะครับสินค้ามือสอง Lucky Home นะข้างหน้าเนี่ยแหละครับสินค้ามือสอง Lucky Home นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเดือนมกราคมแวะมาดูของกันนะฮะเดี๋ยวจะมีอะไรมั่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าข้างในนะLucky Home สำโรงนะครับถนนสัมภวุฒินะครับตรงสี่แยกที่จะออกสำโรงนะครับด้านถนนสัมภวุฒินะหลัง Empire World นะครับนะฮะก็ผมก็มาหลายเที่ยวเหมือนกันนะที่นี่ครับนะก็มาดูผ่านมาทางนี้บางทีก็มาธุระใกล้ๆผมก็ชอบเข้ามาที่นี่นะครับเพราะว่ามันตรงกับวันอาทิตย์นะที่ผมมานี่คือวันอาทิตย์ถ้าเป็นโกดังอื่นเนี่ยวันอาทิตย์เขาหยุดนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ไปทำนะฮะอย่างชิงไก่นะฮะผมไม่เคยได้จะไปอาทิตย์นะมันไม่ตรงวันอาทิตย์นะมันตรงวันธรรมดาผมก็มาไม่ได้ฮะนอกจากว่ามาธุระแถวนี้นะวันนี้ก็โชคดีหน่อยครับมาที่นี่ดูของนะครับแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้านกกลัวจะลดทุกแผนกเลยนะแต่แผนกที่ผมเดินเข้ามาดูตอนนี้นะครับโอ้ลด 90% นะทีแรกผมไม่รู้นะครับผมเดินเข้ามาก็เห็นทำไมของมันระเกะระกาบไปหมดเหมือนก็คนลื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะวางไม่เป็นวางกองนะฮะอย่างเงี้ยเพราะทำไมก็ก่อนเห็นวางสวยๆทำไมวันนี้ทำไมวางกองแบบนี้แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาลด 90% นะเรามาหากันอันไหนที่พอจะใช้ได้นี่อะไรวะเนี่ยเครื่องสแกนหรือเปล่ากลองก็มีนะฮะเป็นชิ้นเลยนะครับเป็นชิ้นส่วนโอ้มีจานแผ่นเสียงโอ้นี่กองชุดอยู่ในนี้นะครับอันนี้กองอะไรวะเนี่ยซุปเปอร์เจสโพเราไปดูกันต่อโอ้กล้องตรงนี้ก็มีนะนี่อันนี้ไฟฮะอันนี้เลนส์กล้องเขาไปดัดแปลงทำอะไรได้ดีไหมเนี่ยโอ้
วิดีโอนี่เยอะเลยนะครับวิดีโอพวกแผนกวิดีโอนะนี่อะแดปเตอร์โอ้โหลดเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้เป็นโนเสียงมาให้เล่นเลย นี่มันเป็นปิโนมันจะมีเสียงมันไม่ใช่เป็นอิเล็กโทรน นี่มันต้องอย่างนี้ นะเอาไปเลยตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยราคาไม่ติดนี่ไง ปิดให้ไวเป็น 40,000ใช่ป่ะหรือ4อะไรเนี่ย 40,000 40,000อ๋อนี่ก็4,000แต่มันเป็นไฟร้อยนะ นี่เห็นไหมอุปกรณ์ทั้งหลายนี่เบสเอาเนี่ยเบสทั้งหลายนี่เบสทั้งนั้นเลยเนี่ยกีตาร์โปร่งก็มีวะเนี่ยฮะแผนกกีตาร์แผนกเครื่องดนตรีนะครับก็ถูกนะครับเนี่ยที่แรกผมเดินมาตอนช่วงนี้ผมก็ไม่รู้ฮะเขาลดราคากันมารู้ตอนหลังฮะกีตาร์อย่างนี้ตัวละ200-300 บาทเองนะครับนะฮะราคาจริงเขาติดไว้ 2,000 ก็ลดไป 90% ก็ตกเหลือ200 บาทเองนะครับกีตาร์แต่ว่าก็มีตำหนิมั่งฮะสายขาด 2,000 กว่าบางทีก็ถลอกอะไรเงี้ยครับเหมือนเขาเล่นนานหรือไงเนี่ยครับหรือว่าสมบัติการเล่นมาเยอะอะไรเงี้ยเนี่ยที่วางๆเนี่ยนะครับตัว200-300 บาทเองนะแต่เห็นถ้าเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับตรงนั้นกีตาร์ไฟฟ้ารู้สึกจะมีอยู่ตัวเดียวนะฮะนี่มองไปทางนี้ก็เห็นนี่แหละครับลูกค้าหยิบมาลองกันเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นึกว่าทีแรกเขาก็นึกมาคนมาซื้อกันในราคาปกตินะเห็นเขาอาจจะลองได้อะไรเงี้ยชอบใจยังไงก็ค่อยซื้อกันไปนะแหมผมเป็นคนตาไม่ค่อยไวเท่าไหร่แล้วก็มีป้ายเขียนบอกไว้นะครับว่าลด 90% นะครับวันนี้ไม่รู้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นเทปวินเทจนะครับไม่รู้เล่นได้เปล่านะพวกนี้จะเป็นไฟ110ทั้งหมดเลยนะครับเขาจะมีไฟให้ลองฮะจะเป็นไฟ110ของประเทศญี่ปุ่นเขานะฮะ100 โวลต์110อย่างเงี้ยมีให้เสียบเล่นเลยฮะลองได้เนี่ยDVDนี่กล่องใส่อะไรวะกล่องเปล่าอ๋อใส่โอ้โหกิฟสัน เล็ดพอซะด้วยก็เป็นแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้านะจูนเนอร์วิดีโอเทปปกติแล้วนะฮะชั้นที่วางตรงนี้เครื่องเสียงตรงนี้จะเต็มไปหมดด้วยเครื่องเสียงที่เขาวางโชว์เพื่อคนมาซื้อเนี่ยแหละครับจะมีราคาติดมีอะไรติดเนี่ยโอ้โหนี่หายทั้งหมดเลยนะผมว่าทำไมมันขายดีจังเลยนะครับที่นี่ขายดีนะฮะขายเนี่ยอย่างเงี้ยเทปตัวนี้เขาติดราคาไว้ 2,500 นะครับตัวเนี้ยนี่นะครับมีป้ายเขียนว่า 2,500 ลดตรงนี้ก็จะเหลือ200 กว่าบาทแหละประมาณนี้ฮะถ้าต่อ200แกก็ให้กันละครับแบบนี้นะครับต้องไปที่เคาน์เตอร์เนี่ยฮะก็ตีราคาให้นะเนี่ยซ้ายมือขวามือเนี่ยฮะลดหมดนะครับเนี่ยคนก็เริ่มเข้ามาดูกันนะฮะเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็หัวไม่มีบ้างตัวเครื่องใช้ได้อะไรเงี้ยฝาครอบอยู่นะครับแผ่นเสียงก็มีนะฮะซ้ายมือข้างล่างนี่นะครับแผ่นเสียงทั้งนั้นเลยครับนี่เครื่องเล่นนี่ก็เป็นเครื่องเล่นจูนเนอร์นะครับแล้วก็เครื่องเล่นเทปนะครับจูนเนอร์นี่ก็เป็นจูนเนอร์ของต่างประเทศเขานะของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแค่90นะขึ้นแค่90นึงนะก็ต้องไปแปลงให้เป็น108อ่ะเนาะนะมีเครื่องเล่นตัวแปลกๆนะครับอย่างที่ผมจับนี่ก็เป็นตัวอะไรสักอย่างแหละตัวนี้ผมก็ซื้อมาตัวนึงนะครับตัวนี้ก็คิด100 บาทเองนะฮะตัวนี้ฮะ100 บาทนะจำได้นะครับ100 บาทเองนะครับก็เอากล่องมันมานะครับเอาไปทำอย่างอื่นได้นะฮะ
โอ้มาถูกวันนะครับ อย่างนี้ก็เจอหลายชิ้นเลยละครับมีชอบใจตัวไหน ยกไปลองได้นะฮะเขามีที่ให้ลองเสียบไฟลองเล่นกันเลยนะมีแผ่นให้เสียบมีแผ่นให้ลองนะครับ อันไหนเล่นไม่เล่นหรือเล่นน้อยเล่นมากเดี๋ยวเรารู้หมดนะฮะควรจะซื้อไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆราคานี้มันไม่ต้องลองก็ได้นะฮะตามสภาพนะครับยกไปแล้วก็ตีราคาแล้วยกไปเลยนะไม่ต้องลองก็ได้นะครับตัว100-200เองนะฮะคือสรุปว่าเขาจะมีลดหลายช่วงนะครับเขาจะมีลดช่วง 50% นะฮะ 70% หรือไงเนี่ยแล้วก็แรกๆนี่ก็อาจจะของดีของเล่นได้ของชัวร์นี่ก็คงเขาจะเลือกไปหมดแล้วนะครับตอนลด 50% มาตอนหลังนี่เหลือ 90% นะฮะอย่างเห็นในกองเนี่ยที่เขานั่งเล่นกันนั่งลองนี่แหละครับ 90% ทั้งนั้นแหละครับเหลือซีดีนี่ก็ตัวหนึ่งผมว่าเหลืออยู่แค่200 บาทเหมือนกันนะครับเหลือซีดีหน้าตาสวยๆนั่นเลยนะครับที่วางล่างเนี่ยฮะตัวเป็นพวกเรือสดิสก็มีนะครับเทปคาสเซ็ตนี่เยอะนะครับวิดีโอนี่ก็เพียบเลยนะอย่างมินิคอมโบนี่ก็มีนะครับโอ้มินิคอมโบนี่มีเยอะเลยนะฮะอย่างที่เห็นนี่แหละครับคือข้างบนนี่เล่น MD นะข้างล่างนี่เล่น CD นะครับบางทีมีเทปมาด้วยนะฮะในตัวเดียวก็เล่น3อย่างมีแล้วก็มีวิทยุด้วยนะฮะแต่เป็นไฟ110นะอย่างเจ้านี้เขาจับตัวล่างเลยนี่ก็เป็นเรสดีสนะครับหน้าสวยมากเลยตัวนี้ฮะไม่อ่านแผ่นนะครับส่วนมากจะไม่อ่านแผ่นตัวแผ่นของเรสดีสนะแต่ตัว CD อ่านนะครับถ้าใครเอาไปฟังเพลงนี่แนะนำครับฟังดีฮะแต่เครื่องมันจะใหญ่โตไปหน่อยเครื่องละ200นี่ผมว่ามันเสียเอาไปขายตามสภาพผมก็จะได้มากกว่า200ด้วยนะฮะเนี่ยหน้าตาทุกเครื่องเนี่ยหน้าตาสวยๆนั่นนะแต่ว่ามันเสียอยู่อย่างหนึ่งไอ้ตรงที่ว่าบางทีปุ่มหายอย่างเงี้ยปุ่มวอลลุ่มอย่างเงี้ยปุ่มอะไรที่ติดมาเครื่องมันหายแล้วมันคือมันหาทดแทนไม่ได้มันหมดราคาตรงที่ของหายนี่นะนาเนี่ยนะฮะผมก็เลือกไอ้ตรงที่มันปุ่มครบหน้าตาสวยหน่อยแหละเสียไม่ว่ากันครับเดี๋ยวเอาไปลองของกันที่บ้านเนี่ยว่าจะรอดกันไหมอะไรเงี้ยอย่างกองเนี่ยนะครับเขาก็เป็นเจ้าของกันบ้างแล้วนะฮะวางเนี่ยก็มีเจ้าของกันบ้างแล้วเขาก็ขนมาแล้วก็มาลองเสร็จแล้วเขาก็กองไว้คือเดี๋ยวได้เยอะเมื่อไหร่พอใจแล้วก็ตีราคากันก็เข็นกลับบ้านเลยแหละครับประมาณนี้ฮะคิดว่ามันเป็นยังไงตัวไหนเนี่ยเหรอครับเรสดิสไงไม่ใช่ร้านที่เสียบไฟหรือยังเสียบไฟหรือยังเสียบไฟแล้วเสียบแล้วก็ไม่ติดเลยใช่ไหมติดแล้วมันแผดฐานไม่หมุนออกมาแต่ค้างก็แสดงว่ากลไกเสียดิโอ้เล่นยากลองกันสนุกเลยครับนะฮะลองจนพอใจแล้วครับเครื่องละ2 บาท200 บาทนี่ลองได้ด้วยนะฮะมีที่ไหนนะครับที่นี่นะครับ Lucky Home นะครับช่วงลดราคานะครับลดแบบกระหน่ำเลยฮะรถก็รถเหมือนขนมาให้หมดนะฮะขนให้หมดร้านประเภทนั้นแหละครับด้านหลังที่เห็นไปไกลตรงลูกกรงนี่ก็คือกล้องนะครับเขาก็ลดราคาเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ใช่ทางผมนะฮะคนที่ชอบกล้องแนะนำเลยนะครับสารพัดกล้องข้างหลังนั่นนะครับตรงนี้ผมแผนกเครื่องเสียงนะครับแหมถนัดนะฮะเครื่องดนตรีฮะพอได้นะครับเนี่ยตัวสวยๆนั่นแหละครับเลือกกันมาแล้วก็นั่งลองกันนะครับเขามีทั้งแผ่นซีดีทั้งแผ่นอะไรนะแผ่นเลเซอร์ดีสนะฮะถ้าแผ่นม้วนวิดีโอก็มีนะแต่เครื่องเล่นวิดีโอนี่ไม่มีใครสนใจเลยนะครับแย่หมดเลยนะเครื่องเล่นวิดีโอหน้าตาสวยๆนะทั้งนั้นเลยถ้าเป็นสเตอร์เป็นอะไรนี่นะฮะเครื่องเล่นวิดีโออ่ะแปลกไม่ค่อยมีใครสนใจเฉพาะเครื่องเล่นที่เป็นคอมโปแล้วก็เป็นซีดีอย่างเงี้ยสนใจกันเยอะนะฮะอย่างตัวนี้
ที่กำลังลองเนี่ยก็เป็นซีดีแบบอัดได้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับที่แรกเขานึกว่าจะไม่เอานะเขาเอานะครับไม่งั้นผมจะเอาเลยนะครับตัวนี้ที่ซีดีอัดได้เขาบอกไม่อ่านแผ่นนะฮะ ไม่มีโคแอดไม่มี ก็ต้องลองวิชากันนะครับไม่อ่านแผ่นก็ต้อง โคแอดด้วยมันเนี่ยไม่มี ลองไปดูกันที่บ้านแหละครับว่ามันจะอ่านแผ่นฟุกครับมันอัดได้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ อัดได้ ผมมาวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ โหลดดิ้ง วันอาทิตย์ที่18นะครับ มันอัดได้ด้วย เฮ้ยไม่อาทิตย์ที่19นะครับ19 มกราคมนะครับ มันนึกนานนะ วันนี้เขาเป็นวันสุดท้ายนะเห็นเขาบอกนะครับวันนี้วันสุดท้าย 90% ซีดี คือหมดเวลากี่โมงไม่รู้นะฮะช่วงเย็นๆนี่นะครับ หมดเวลาก็หมดแล้วฮะวันจันทร์นี่เขาหยุดนะครับไม่ต้องมากันนะครับ วันจันทร์หยุดนะครับเขาจะขายเปิดร้านเปิดโกดังนี่รู้สึกจะเป็นวันอังคารถึงอาทิตย์นะฮะ เลยแล้ว แต่ส่วนเรื่องลดราคาเนี่ยต้องติดตามกันเองนะครับติดตามในเพจของ Lucky Home นะครับ อะไรเพลง ตอนนั้นผมก็เห็นเขาลดราคานะเขาบอกลดราคา 40% หรือ 50% เนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้มานะเพราะว่า 4-50% มันก็อยู่ในหลักพันอยู่นะ น่าจะเลือก ครับไม่ได้ติดตามเพจเลยนะครับว่าลดมา 90% นะครับจริงๆแล้วตามเพจโกดังสินค้าญี่ปุ่นนะฮะเขาจะมีบอกแต่ละที่นะครับว่ามีลดราคากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะคือจะรู้นะต้องติดตามกันเองนะครับบางทีเขาอาจจะไม่บอกก็ได้นะฮะว่า 90% หรือไงลดราคาเพราะ Lucky Home เนี่ยผมก็ทาง Lucky Home เนี่ยบางทีเขาก็เอาลิงก์นะครับการลดราคามาแปะในวิดีโอของผมนะฮะบางทีผมก็เจอก็ตอนนั้นก็เห็นอยู่ว่าแค่ 50% เพราะนะแต่ตอนหลังนี่ผมไม่เห็นมาแปะลิงก์ผมเลยว่าเป็น 90% โอ้ถ้ามาแปะลิงก์ผมรู้เลยผมมาตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ มาเลือกก่อนนะครับนี่ไม่รู้นะฮะมาวันนี้เสี่ยงเอาก็คิดว่ามาจะมาดูแค่ของบางอย่างนะที่ถูกใจก็จะซื้อนะครับกลายเป็นว่ามาเจอ 90% นะฮะแล้วก็โดนเลือกไปมาแทบหมดนะครับตัวที่คิดว่ามันจะรอดนอกนั้นจะเป็นพวกภาควิทยุนะฮะจูเนอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เทปคาสเซ็ตหน้าแปลกๆนะฮะบางทีมันต้องมีตัวเข้าชุดอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่ามันลักษณะเหมือนคอมโบอะไรเงี้ยแต่มันแยกชิ้นได้นะครับคือมันลิงก์กันหมดนะฮะคือตัวไหนตัวแม่เอาไปเงี้ยอย่างส่วนมากเขาจะเอาตัวแม่ไปก็คือตัวที่เป็น power ยกไปไอตัวอื่นนี่ก็เสร็จสิครับเพราะว่าไฟมันมาจากตัวที่เป็นตัวแม่นะฮะแล้วก็ไม่รู้ไฟมันต้องมาเลี้ยงเท่าไหร่และอาจจะต้องลิงก์สัญญาณด้วยสัญญาณตัวแม่สั่งขึ้นมาให้เปิดข้างบนอย่างเงี้ยคือเล่นเอาตัวแม่ไปตัวลูกก็เลยแย่นะครับ ก็เลยต้องกองอยู่นะฮะถ้าเป็นผมนี่ถ้าอยู่ในชุดเดียวกันนะแยกชิ้นถ้าเห็นหน้าตาเดียวกันผมยกหมดเลยบางคนนี่เอาเฉพาะ power ไปนะครับเพราะว่าคิดว่าเอา power ไปขับได้อย่างเดียวก็พอแล้วไอ้ตัวอื่นไม่สนใจนะฮะเป็นเทปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้ยินข่าวจากลูกค้าพูดนะฮะบอกว่าวันที่25ที่จะถึงนี่นะครับ25นี้รู้สึกจะเป็นตรงวันเสาร์มั้งเขาจะมีลดราคาอีกนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นลดราคาแบบไหนนะครับเป็นแผนกไหนนะฮะหรือว่าเป็นเครื่องเสียงลองติดตามมาดูนะครับวันเสาร์นะฮะวันเสาร์ที่จะถึงวันเสาร์มกราเนี่ยนะครับ25 มกราเนี่ยนะครับพอดีผมติดธุระจะต้องไปที่จันทบุรีนะฮะไม่งั้นผมมาแน่นอนเลยนะครับนี่ก็แผนกเครื่องดนตรีนะครับผมวนกลับไปอีกรอบมาเอากีตาร์นะครับนะฮะแต่กีตาร์เบสนี่2 จิต 2 ใจครับแหมเสียดายครับไม่ได้เอามาด้วยนะฮะพอดีไปสนใจกับเครื่องไฟฟ้าอยู่นะฮะมีกลับมาเขาต่อว่าทำไมไม่เอามาด้วยกีตาร์เบสนะครับยังใหม่ๆอยู่เลยฮะ2 ตัวนะครับ
ผมคิดว่าน่าก็เขาติดราคาไว้ 2,000 กว่าบาทตัวก็น่าอยู่ประมาณ200หรือ300 บาทนะครับอย่างที่จับตัวนี้ก็เป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับแต่อะไหล่มันโดนถอดไปผมก็เลยไม่ได้เอามานะฮะกีตาร์โปร่งตัวนี้ก็น่าสนใจครับพอวางปุ๊บอีกเจ้าหยุดไปเลยนะฮะผมหันกลับไปทีหยุดไปเลยแต่ไอตัวนี้ที่จับนี่ผมเอาไว้นะครับนะมีลายนิดหน่อยตัวนี้ก็300 บาทนะฮะเป็นกีตาร์คลาสสิกนะครับกีตาร์ตัว300 บาทนะครับ ก็ทรงดีนะฮะเป็นกีตาร์คลาสสิกก็ทรงคล้ายๆเหมือนกับยามาฮ่าเนี่ยแต่ไม่ใช่ยี่ห้อของยามาฮ่านะฮะไอตัวมือจับไอตัวที่นั่นเนี่ยยังสมบูรณ์หมดนะครับผมเอามาขัดที่บ้านดูแล้วโอ้ใช้ได้นะฮะเสียงเลยเปลี่ยนสายให้ใหม่นะฮะเดี๋ยวรอสายก่อนนะครับผมว่าเสียงน่าจะได้อยู่ตอนนี้นะนี่อย่างกองก็มีนะครับโอแกลนอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นส่วนมากจะเป็นจูนเนอร์นะครับที่กองข้างล่างแล้วเป็นซีดีเครื่องเล่น DVD อะไรเงี้ยไอ้นี่ก็ธรรมดาไปนะครับโอ้ด้านหลังนี่มีอิเล็กโทนนะฮะคล้ายๆอิเล็กโทนเนี่ยตัวนี้นะครับนี่ก็ยกไปตีราคาได้เลยครับไม่กี่ตังค์นะฮะยังมีนะครับเป็นโนนะครับเนี่ยเป็นโนไฟฟ้านะไปซ่อมผมลองจับดูแล้วยังมีเสียงนะครับอย่างเป็นโนไฟฟ้าตัวนั้นนะขายอยู่4เท่าไหร่นะ40,000นะฮะผมว่าลดไปน่าจะเหลือประมาณ 3-4 พันนะมั้งตัวใหญ่เลยนะครับเป็นโนนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับตัวเบลอเลยเนี่ยผมว่าเครื่องหนึ่งน่าจะประมาณ 3,000นะประมาณนี้เนี่ยลองจับดูแล้วเนี่ยมีเสียงนะครับมันเป็นโนไฟฟ้านะครับประมาณนี้นะครับหรือครับหรืออย่างเดียวนี่ตัวอะไรนี่ว้ายเอ็มดีเคนบูดข้างในเขาก็มีอีกกลองให้เลือกนะครับนี่อย่างที่เห็นนี่ก็เป็นพวกมินิคอมโปนะมีเล่นครบเลยฮะในนี้ข้างล่างอีกฮะโอ้ลื้อไม่ไหวนะกลัวพังลงมานะฮะซ้อนกันอยู่นะครับเนี่ยชอบใจตัวไหนก็เลือกเอาไปให้เขาตีราคานะครับที่เคาน์เตอร์นะแผนกตีราคานะชอบใจราคาก็วางไว้เลยนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ขนกันกลับบ้านแหละนี่ก็เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับที่วางเนี่ยหัวไม่มีบ้างสภาพตามสภาพนะฮะจะซื้อไปทำอะไรแล้วซื้อเอาไปขายเนี่ยผมว่าน่าเอาไปเลือกนะฮะพ่อค้าของถมเนี่ยมาเลือกฮะสนุกเลยนะครับตัวบางตัวมันอาจจะไม่ถึง200นะฮะอย่างบางตัวเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ100นะครับ100เอามาขาย300ผมก็ยังได้กำไรเลยนะส่วนมากหน้าตาจะสวยๆทั้งนั้นแหละครับเนี่ยอย่างที่ผมจับมันก็เป็นซีดีนะไอตัวนี้ผมก็ยกขึ้นมากับไอตัวล่างอีกตัวนึงนะครับจับใจดูหน้าตาสวยยกนะเอาไปลองนะครับเดินไปลองที่โต๊ะที่เขามีไฟให้เสียบลองนะครับไม่ซื้อไม่ว่าฮะลองได้ลองเสร็จแล้วไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรแล้วเอาวางไว้นั่นแหละครับเดี๋ยวไปคนอื่นเขาก็มาลองต่อฮะชอบใจก็ยกไปเนาะเนี่ยยกมาลองตรงนี้นะครับเนี่ยฮะที่วางเนี่ยข้างล่างมันเป็นเทปวิดีโอข้างหนึ่งแล้วก็เป็นซีดีข้างหนึ่งนะฮะเนี่ยซีดีตัวบนนี่เล่นนะครับเนี่ยผมเลยเอาไว้นะตัวนี้ก็200 บาทนะครับประมาณนี้นะฮะครับหน้าตาสวยๆนะฮะเนี่ยครับเนี่ยอีกข้างหนึ่งก็เป็นวิดีโออีกข้างนึงก็เป็นซีดีนะไม่มีปั๊บอยู่นะฮะไอ้นี่ไม่อ่านนะเนี่ยผมว่าถ้ามันเล่นได้หมดนะผมว่าคุ้มนะถึงว่าเล่นไม่ได้หมดยังไงมันราคาแค่200ผมก็ว่ามันก็น่าจะได้อยู่แล้วนะครับคือเอาไปขายตามสภาพผมก็ว่ามันจะได้มากกว่า200นะเนี่ยอย่างเงี้ยแผ่นซีดีเล่นนะครับหรือซีดีไม่เล่น
อย่างเงี้ยส่วนมากจะเจอที่ผมมาลองที่เขาวางแล้วก็ยกมาลองเนี่ยแผ่นเรซิดิสไม่เล่นนะครับ ไปช่องงาน โอ้โหหลายชิ้นนี่เนี่ยนะหลายชิ้นเลยไอเนี่ยเข้าได้เผื่อเล่นเลยเนี่ย ไม่รู้เลยมันจะได้ไหมเนี่ย ต้องเสี่ยงเอาไอ้นี่เหลือดอกเดียวเหรอ ครับวันนั้นผมมาเห็นสามดอกนะ อ๋อพวกเอาไปหมดแล้ว แล้วมันลดตั้งกี่วันแล้วเนี่ย ก็พอมันลด50ตอนแรกอะนะ ลด50มาก็70มาวันนี้ 90เลย เอาให้หมดเลย ท้ายแล้ววันนี้ วันสุดท้ายไง ท้าย ก็นั่นเลยดิโอ้โห มันจะมาใหม่มั้ง นี่ไงรถเขาจะโละออกมาโละเก่าแล้วก็โละใหม่ ก็คือที่นี่ขายก็คือกำไรแล้วแหละ กำไรนะ เท่าไหร่เท่านั้นฮะมายกมาลองกันสนุกเลยนะครับเนี่ยนี่ก็เอาคอมโปชุดที่เป็นชุดเอามาลองนะฮะซีดีเล่นข้างหนึ่งเล่นไม่เล่นข้างอะไรเงี้ยมีแอมในตัวนะครับเนี้ยจูนเนอร์ใช้ได้นะครับซีดีไม่อ่านแผ่นอะไรเงี้ยมันก็ปนเปกันไปนะครับแต่หน้าตาสวยๆอย่างนั้นนะฮะอย่างที่ผมเล่นอยู่นี่ก็ราคามันก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่าตัวมันก็ประมาณ200นะฮะทั้งหมดนี่นะครับเนี่ยซีดีก็ถาดก็ออกมาเนี่ยบางทีก็ไม่อ่านแผ่นเนี่ยไม่ชอบใจมายกอีกตัวหนึ่งเอาไปลองอีกนะครับเนี่ยเทปข้างล่าง2ช่องเนี่ยนะครับเนี่ยผมก็ยังได้มาตวงเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวเล่นเทปใบอย่างเดียวนะฮะเล่น2ช่องหัวดีซะด้วยนะเป็นหัวแก้วนะครับโอ้โหตัวนี้หลายตังค์นะต้องไปก่อนนี่แพงมากเลยนะผมได้มาสรุปว่าเล่นได้นะครับที่บ้านเครื่องมันเหรอเนี่ยเหรอ น่าจะใช่ชุดนั้น ใช่แดงๆเหมือนกัน ใช่ไหม เอามาเลย เอาไปดิ เอาไปเลย เอาไปเลยเนี่ย คือ100 บาท200 บาทขาย เข้าชุดอีกชุดจะได้ ใช่ เนี่ย มีด้วยหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าแต่ว่าอันนั้นเป็นตัวว่านะ ไอตัวนี้เป็นซีดีคู่เนี่ย ฮะ เป็นซีดีคู่เหลืออยู่ในชุดอีกแล้ว หมดสิทธิ์จังเรื่องอะไรลง ถอยหลังลงค่อยๆลง มาแล้วครับ รถคันนี้ ทั้งหมดนี่1,000มีทั้งหมด6ชิ้น ค่อยลงเดี๋ยวก็หายลงไปหมด มีทั้งหมด6ชิ้นนะครับนี่วันนี้เป็นวันสุดท้ายหมดแล้วไปแล้วโหนดมีอะไรเนี่ยมี MD มี CD มีเครื่องเล่นแปลกๆแล้วก็พวกตัวแปลงสัญญาณเดี๋ยวเอากล่องมันไปใช้ได้ฮะสรุปแล้วตัวละ200 บาทวะเล็กเกโฮมมาถูกวันเดียว ทีแรกเห็นเขาลื้อกันนะเราก็ว่าเอ๊ะทำไมเขาลื้ออย่างกับของฟรีเหรอวะถามเขาว่าถ้ามันลดราคาเหรอก็บอกก็บอกลด 90% เอา 90%เนี่ย 2,000 เหลือเท่าไหร่ก็บอกเหลือ200 กว่าบาท โอ้กูก็เรียกมั่งกันอย่างเงี้ย